คนกลับมาเจอกับแอดอีกแล้วนะคะกับช่วงข่าวแซ่บที่บอกเลยว่าใครเป็นสายซีรีส์สายจิ้นสายดราม่าต้องห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้แอดจะพาไปสปอยแบบถึงพริกถึงขิงกับนาทีร้อยเล่ห์ EP 4ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ว้าวุ่นในโรงแรมแต่หัวใจคนดูก็ว้าวุ่นไม่แพ้กันค่ะพูดเลยว่า EP นี้พังแบบพีคๆแล้วดันหวานแบบงงๆใครยังไม่ดูเตรียมใจไว้ให้ดีเพราะมันทั้งเครียดทั้งลุ้นทั้งฟินในตอนเดียวกันเปิดตอนมาแอดบอกเลยว่างานเข้าเต็มๆค่ะเรื่องมันเริ่มจากงานเลี้ยงสุดหรูที่ควรจะเพอร์เฟกต์ใช่ไหมคะแต่พังค่ะพังแขกในงานเริ่มมีอาการผิดปกติอาเจียนเวียนหัวหน้ามืดคือดูยังไงก็รู้เลยว่าอาหารเป็นพิษและพีคกว่านั้นก็คือคนที่โดนหนักที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคือบอสอดิศรตัวพ่อของโรงแรมแอดดูไปนี่แบบเอ้าแล้วงานนี้ไม่ใช่แค่เสียหน้าแต่มันคือวิกฤตระดับองค์กรชลดาจากคนวางแผนกลายเป็นคนพังเองแน่นอนค่ะคนที่โดนผลกระทบเต็มๆก็คือชลดาจากเดิมที่เข้ามาพร้อมแผนบางอย่างกลายเป็นว่าตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกผิดแบบจริงจังแอดบอกเลยว่า EP นี้เราจะเห็นอีกมุมของชลดาชัดมากกินไม่ลงนอนไม่หลับเครียดจนแทบจะพังมันไม่ใช่แค่กลัวโดนจับได้แล้วนะคะทุกคนแต่คือความรู้สึกผิดที่เริ่มกัดกินข้างในแล้วนี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นของหัวใจที่เริ่มไม่เหมือนเดิมและในความพังนั้นมันมีความละมุนโผล่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวคนที่อยู่ข้างชลดาในจังหวะที่เธอแย่ที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนอโปแอดนี่แอบกรี๊ดอยู่เหมือนกันนะคะจากบอสสาวสายคุมเกมกลายเป็นคนที่โคตรอ่อนโยนคอยถามไถ่คอยดูแลมองด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแอดพูดตรงๆเลยนะสายตาอโปใน EP นี้คือไม่ใช่เจ้านายแล้วมันคือคนที่เริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างไปแล้วจากเจ้านายลูกน้องเริ่มเกินเส้นจนที่แอดว่าอันตรายที่สุดใน EP นี้ไม่ใช่เรื่องอาหารเป็นพิษนะแต่คือความสัมพันธ์ของสองคนนี้แหละมันเริ่มจากการดูแลกลายเป็นความห่วงใยแล้วตอนนี้กำลังจะกลายเป็นความผูกพันซึ่งปัญหาก็คือชลดาไม่ได้มาด้วยความจริงใจตั้งแต่แรกดราม่ามาเต็มยิ่งอโปดีมากเท่าไหร่ชลดาก็ยิ่งเจ็บมากขึ้นเท่านั้นและแล้วก็มาถึงฉากที่แอดบอกเลยว่าต้องมีคนกรี๊ดต้องมีคนร้องไห้ในสถานการณ์วุ่นวายบวกสภาพอากาศเลวร้ายเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้อโปเกือบเอาชีวิตไม่รอดใช่ค่ะฟังไม่ผิดเกือบตายต่อหน้าต่อตาชลดาอยู่ตรงนั้นเห็นทุกอย่างและนั่นคือจุดที่ทำให้เธอสติแตกทางอารมณ์จากที่เคยลังเลกลายเป็นเธอไม่อยากเสียอาโปไปจุดแตกหักในใจชลดาแอดชอบพาร์ทนี้มากเพราะมันชัดเลยว่าชลดาเริ่มถามตัวเองว่าที่ทำอยู่มันคุ้มไหมแผนที่วางไว้มันยังสำคัญอยู่หรือเปล่าแล้วคนที่อยู่ตรงหน้าคือศัตรูจริงๆเหรอแล้วนี่แหละค่ะสงครามในใจของจริงเพราะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแผนแล้วแต่มันคือหัวใจล้วนๆเลือกอะไรดีระหว่างแผนร้ายกับความรัก EP นี้โยนคำถามใส่คนดูแบบจุกๆเลยค่ะถ้าเป็นเราจะเลือกอะไรเดินหน้าทำลายทุกอย่างเพื่อศักดิ์ศรีครอบครัวหรือหยุดทุกอย่างเพื่อรักษาคนที่เริ่มสำคัญที่สุดในชีวิตและที่เจ็บที่สุดก็คือยิ่งชลดาเข้าใกล้ความสำเร็จของแผนมากเท่าไหร่อโปก็ยิ่งเข้าใกล้อันตรายมากขึ้นเท่านั้นแอดพูดเลยว่ามันโคตรบีบหัวใจน้ำนิ่งไหลลึกอันตรายกว่าที่คิดใครที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่ดราม่ารักแอดบอกเลยว่าคิดผิดมันคือเกมมันคือแผนมันคือการหลอกลวงที่มีความรู้สึกจริงเข้ามาเกี่ยวและนั่นเลยค่ะคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างพังได้ทุกเมื่อ EP 4 คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยนะคะวิกฤตโรงแรมพังจริงความสัมพันธ์เริ่มจริงความรู้สึกหนีไม่พ้นแล้วและที่สำคัญความรักกำลังจะกลายเป็นจุดอ่อนใครเป็นทีมไหนคอมเมนต์บอกแอดหน่อยทีมหยุดแผนแล้วรักกันเถอะหรือว่าทีมแผนมาก่อนหัวใจเอาไว้ทีหลังแล้วคิดว่าชลดาจะหยุดหรือไปต่อไปลุ้นกันต่อแบบเต็มๆในนาทีร้อยเล่ห์ EP 4 วันเสาร์ที่11เมษายนเวลา 20:30 นทางช่อง 7 SD และเวอร์ชันอันคัสเวลา 21.30 นบนไอฉียี่ถ้าชอบสปอยแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องข่าวแซ่บของแอดด้วยนะคะ EP หน้ามาลุ้นกันต่อแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ